จากตอนแรกคิดว่าแว่นเดิมไม่ได้มีปัญหาอะไรยังมองชัดดีนะคะแต่รอบนี้เปลี่ยนแว่นใหม่ในรอบ3ปีสายตาเพิ่มขึ้นทั้งค่าสายตาสั้นและเอียงเลยค่ะปกติแล้วทางร้านจะแนะนำให้ follow up ค่าสายตาเป็นประจำทุกปีนะคะในแต่ละปีค่าสายตาเปลี่ยนมากเปลี่ยนน้อยมองได้ดีขึ้นไหมตอนนั้นค่อยตัดสินใจอีกทีก็ได้ว่าจะตัดแว่นใหม่หรือเปล่าเพราะจะมีในบางกรณีนะคะที่หลายปีมากๆมาเช็คค่าสายตาทีนึงเวลาที่ค่าสายตาเพิ่มค่อนข้างเยอะก็อาจจะไม่สามารถใส่ค่าสายตาแบบเต็ม 100% ได้นะคะจะต้องมีการปรับลดทอนลงมาค่ะสำหรับโจทย์การใช้งานแว่นใหม่ของลูกค้าท่านนี้นะคะก่อนหน้านี้ใช้เป็นดีไซน์กรอบโลหะปกติแต่โจทย์แว่นอันใหม่ลูกค้าเน้นเลยนะคะว่าอยากได้เป็นแว่นน้ำหนักเบาเป็นกรอบไทเทเนียมมีถูกใจทั้งดีไซน์ที่เป็นขอบเต็มนะคะแล้วก็เป็นแว่นตาไร้กรอบหรือว่าแว่นกรอบเจาะพอเปรียบเทียบดูแล้วนะคะลูกค้าถูกใจแบบไม่มีเฟรมมากกว่าใส่แล้วดูโปร่งให้ลุคเรียบหรูไปด้วยค่ะสำหรับแว่นไร้กรอบเราสามารถเลือกดีไซน์หน้าเลนได้ด้วยนะคะลูกค้าเลือกเป็นทรงแคทอายค่ะแว่นตาสั่งตัดใหม่ทุกเคสสนใจปรึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ